ผมก็ผมเหมือนเดิมมันนี่ก็มีวัยรุ่นเป็นเพื่อนก็มักหน้าและตานะครับนะที่ให้ผมออกมาพูดเรื่องอยากแก้ไอเรื่องที่ว่ายุคที่ว่าอยากแก้ไอใบตอมแป้งว่าอย่าบ้าอยากแก้ไอขวดร้อยห้าแต่อย่าบ้าเม็ดจะทิพนะครับนะว่างให้ดีนะครับนะว่างผมไม่ดีๆครับว่าถ้าเราเลือกไม่ได้เรื่องนี้แหละว่างที่ให้วัยรุ่นถ้าเราเลือกไม่ได้นะแต่ว่างที่ว่ายาบ้ากับยาเสพติดนั้นถ้าเราเลือกไม่ได้เลยย้ายมันไปติดอะไรกันดีเยาวชนนั้นถ้าในถ้าให้ผมโตนะครับนะให้มันไปติดต่อมอยู่ว่าเลยแต่ถ้าเร่งว่าถ้าไม่ติดตั้งสองอย่างกันดีว่ามันดีว่าแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้เลยมันให้มันไปติดต่อมอยู่ว่าเลยครับถึงนี้มาหยกนี้ครับหยกปันนี้หยกแต่ว่ายาไอ้แป้งว่ายาบ้านคุณลองคิดแบบผมดูครับถ้ายิงจับกันมาไม่มียาแก้ให้กินไม่มีตอมให้กินถึงดีนี่วัยรุ่นจะไปติดยากันเม็ดคุณเจอผมตาเดี๋ยวคุณก้อยเล่กับนะคุณจับไปให้มากๆอีดผมไม่ได้ห้ามจับไปเลยจะไม่มากๆอีดทีนี้แหละครับเยาวชนติดยากันชาติเชื่อผมครับนะแล้วก้อยเล่ว่าจริงไม่จริงครับนะผมมันอาจจะไม่ติดแต่ว่าเพื่อนก็ไม่รู้นะครับนะถึงคุณจิตดูเองนะท่านตำรวจท่านอะไรทุกๆอย่างนะเด็กเป็นเด็กเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะถ้ายาเสพติดหน่อยเท่าไรคนเล่นยาเสพติดหน่อยเท่าไรอาชญากรรมจะหน่อยถามมันจริงไหมครับจริงไหมยิงยาเสพติดมากเท่าไรคุณยิงบดว่ามากถามมันนะครับไม่บดว่าเบื่อครับถ้ายาเสพติดหล่นบ้านหล่นเมืองขึ้นมานี่คดีมันก็จะมีมากขึ้นมาใช่ไหมถูกไหมครับเพราะนั้นคุณทำเปลือก็ได้ครับไม่ยาเสพติดมันน้อยที่สุดนั้นถ้ามันกินไม่ได้ทมมันไม่พลีแล้วมันหยุดได้มันหยุดเองมันเลยวันงั้นนี่ตมมันจะมันลายเลยบุกของกินได้พี่ก็มาใส่น้ำโคกบุกกินได้ยาแก้บุกกินได้ใบตมเหมือนมาจากต้นไม้ดิไม่ใช่ผ่านสารเคมีอะไรมาที่มันไม่เหลวมันเหลวไหลเลยแต่ยาเสพติดมันเป็นสารเคมีมันเหลวไหลมันทำลายร่างกายก็ใช่ไหมนั่นเลยผมบอกไปเลยคุณจานมายี่จับไม่หยามีกินนั่นเลยนึกวัยรุ่นอย่าไปทุบยาบ้าเม็ดนี่เกี่ยวผมนะครับนะถึงใบทอมนี่คุณก็รู้ว่าต้นมันมาเป็นเปลือยใช่ไหมยาไอ้บุกของกินได้ถึงมันนี่เรียกเราตรงไหนได้แต่ก้องกินไม่ได้ถ้าก้องเราที่คุณกินไม่ได้นี่เกี่ยวกับยาเสพติดอะไรคุณรู้มาถ้าตั้งต้นมันมาจากไหนคุณก็ไม่ใจรู้บางคนนะไม่ใจรู้บางคนก็ไม่รู้อีกเรื่องนึงคุณก็ไม่ใจรู้ที่ถึงคุณอย่างเงี้ยลูกร้านเทพไปอย่าบ้าอันนี้คุณคิดเรื่องดีถ้าคุณจับไม่มากๆงั้นคุณต้องรับมือกับอาชญากรรมที่กำลังมาด้วยกับนะเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ายาเสพติดมากว่าใบกระท่อมนี่ทีนี้แหละครับตำรวจจะปลดวงกันเม็ดอย่าเชื่อผมนะครับเรื่องจริงครับถ้ายาเสพติดมันมากขึ้นวันใดนั่นคืออันนะถ้าลูกหลานก็ติดยากันเม็ดปะเนี่ยคุณอย่ายิงปวดว่ามากขึ้นต้องทำก็ดีมากขึ้นถึงคุณจะไม่ได้วางเลยทีนี้เพราะฉะนั้นผมบอกว่าอย่าจับให้มากๆเองจบมันบอกจับถึงมันไม่ได้กินหาเด็กมันกินไม่ได้ไม่โค้งแบบนี้หรอกสักวันนึงมันคิดได้เองไม่มีใครโยนทำตมในรถชีวิตหรอกเดี๋ยวผมนี่ถ้าวันนึงมันมีครอบครัวแล้ววันนึงมันกินได้ไม่จะไปกินตมอยู่กับตมในรถชีวิตดิถูกไหมอันนี้คุณคิดแล้วเองวิกฤตนั้นถึงข้องปนีนตำรวจทุกคนก็เคยเป็นวัยรุ่นมาเมื่อผมนี่เลยถูกต้องไหมผมแรงกันคุณก็รู้ว่าชีวิตวัยรุ่นเป็นบือผมก็เข้าใจเอาคุณทำหน้าที่ของคุณแต่ว่าถ้าคุณเอารู้มาเลือกกันได้ก็รู้มาเลือกกันไปกับผมถ้ายิงจับมากนี่บ่อยเราจับยาแก้ไอมากนี่จับมากไม่มียาแก้ไอกินนี่วัยรุ่นมันจะไม่มีทางเลือกผมบอกเดี๋ยวนี้วัยรุ่นมันจะไม่มีทางเลือกพอไม่มีทางเลือกปุ๊บนั่นเลยถึงยาบ้ามันมียาบ้ามันยิงโต๊ะเพื่อแล้วนี่กับผมบอกเดี๋ยวจะบ้ายิงโต๊ะเบื่อผมไม่เล่นยากับนาผมไม่เล่นยาผมบอกเลยผมกินน้ำต้มตัวเดียวได้ครับผมมันนะแต่ก็เดี๋ยวว่าผมจะดีเดี๋ยวแล้วนะมาตัวเดียวก็หยิบที่อยู่โมงกับตำนังซื้อมานะแต่ผมไม่เนี่ยจริงผมไม่มาตามคลิปเล็กบันนี่หรอกกันนะน้ำกระทอมก็รู้ก็ถ้ามันผิดกฎหมายก็จะไม่แต่ว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยไม่ได้เรียกอะไรเลยนี่ไม่ได้อะไรเลยของกินได้พี่แต่ก็ใช้ก็ไปได้แต่ก็ใช้อยากที่จะข้าวไปแต่ก็ใช้กำมกซูนเนี่ยเลยกาไปแต่ก็ใช้ยากาหมดกาเม่งกาไปมันกินไม่ได้ตายโอ้งานนี่จับไปเลยแบบนั้นแต่วันนี้ของกินได้พี่นี่ใบทอมมันมาจากต้นไม้มันจะปั้นทั้งเคมีอะไรมาที่มันยาเสพติดที่ยาเสพติดอะไรอย่างวันนี้ลุยตาเลือกถ้าเลือกไม่ได้นะครับนะแต่สำหรับผมมาผมกินนะแต่เมื่อยกตัวอย่างคุณใหญ่ลูกคุณติดยาหรือว่าติดตมถ้ามันเลือกไม่ได้เลยมันต้องติดตักอย่างกันผมบอกนะว่าให้มันไปติดตมที่ว่าดูอีกครับนะครับนะถึงนี้
ขามาตอมแป้งบันนี่ยักษ์ไอ้แป้งบันนี่กลัวเลือกนะครับนะเลือกตาตอมมันเลือกตอมนะคุณอย่าไปทำอะไรก็เรื่องของคุณนะคลิปนี้ผมบอกเลยผมทำมาผมไม่ได้มาส่งเสริมแต่ถ้านับตอนนั้นในเยาวชนติดยาเสพติดนะครับนะมันไม่ใช่นะครับนะคว้างเลยไปเรียบเลี้ยงแยกเขาเองนะครับนะถูกกันเรียกตากันเรียกนะอย่ามาด่าบ้านนะพูดผมนะครับนะผมวาดชุดไปเลยแต่เดี๋ยวนี้ทำใจคุณเป็นอะไรเลยผมไม่โดนนะครับนะคำพูดไม่ถูกเปล่าอะไรก็ข้อไปด้วยกันนะผมจับแรงมันหนีผมแรงตรงๆมันเนี่ยนะครับนะครับถ้าใครติดตามผมนานๆเหลียวเขาจะรู้นะครับสวัสดีครับผมก็เป็นการที่รับชมนะครับนะครับนุ่งๆบันเทิงธรรมะวัยรุ่น